พอจะทราบเรื่องสึนามิบ้างหรือเปล่านะครับงั้นเดี๋ยวปู่จะเล่าเหตุการณ์ตอนเด็กๆที่ปู่เคยเจอสึนามิให้หลานฟังตอนนั้นปู่ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวสนุกมากๆเลยก่อกองทรายเล่นกันและอยู่ดีๆก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นผู้คนต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นน้ำค่อยๆลดลงแล้วอยู่ดีๆก็มีคลื่นยักษ์ซัดมาผู้คนวิ่งหนีแตกตื่นกระจัดกระจายกันเต็มไปหมดแต่ปู่ก็ได้ยินพ่อลูก2 คนคุยกันสึนามิคือกลุ่มของคลื่นขนาดใหญ่ที่กำเนิดในมหาสมุทรและเคลื่อนที่เข้าสู่ชายฝั่งอาจเกิดขึ้นได้จากการเกิดแผ่นดินไหวในทะเลและการชนของอุกกาบาตคำว่าสึนามินี้เป็นภาษาญี่ปุ่นสึนามิมักเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิกเกิดจากการแทนที่น้ำอย่างรุนแรงทำให้มวลของน้ำเกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงจำไว้นะลูกสึนามิจะไม่เกิดขึ้นเพียงระลอกเดียวจะเกิดขึ้นได้หลายระลอกคลื่นและคลื่นลูกหลังอาจใหญ่กว่าคลื่นลูกแรกเมื่อน้ำทะเลลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วผิดปกติให้คาดว่าอาจเกิดสึนามิโอ้คุณปู่ครับแล้วปัจจุบันนี้เรามีศูนย์แจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับอ๋อมีสิปัจจุบันมีการจัดตั้งศูนย์แจ้งเตือนภัยพิบัติแห่งชาติหลังจากภัยพิบัติสึนามิที่เกิดขึ้นประเทศไทยมีการจัดตั้งศูนย์แจ้งเตือนภัยพิบัติแห่งชาติซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ศูนย์ราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครจัดตั้งในปีพุทธศักราช 2548 ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารฟังปู่เล่ามาตั้งเยอะแล้วไหนบอกสิหากเจอสึนามิหลานจะปฏิบัติตัวอย่างไรสำหรับผมก็จะหาข้อมูลก่อนที่จะไปเที่ยวในสถานที่นั้นๆครับพยายามสังเกตป้ายบอกทิศทางพยายามสังเกตป้ายบอกเตือนภัยแล้วก็จะฟังวิทยุชุมชนเพื่อติดตามข่าวสารนั้นๆครับแล้วจะปฏิบัติตามกฎของชุมชนและสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของตัวเราแล้วก็คนที่เรารักครับคุณปู่ครับ